สวัสดีครับกับผมนายภูรินทร์เตียนสิริเลขที่11ครับสวัสดีค่ะชื่อนางสาวกิติมาเขียนชัยเลขที่33ค่ะสวัสดีค่ะชื่อนางสาวชุติการชัยมงคลเลขที่35ค่ะสวัสดีค่ะนางสาวปริตาเลิศเจริญศักดิ์เลขที่37ค่ะสวัสดีค่ะนางสาวรัตนาสอนอาจเลขที่39ค่ะปางเสด็จประเวศดาวชลาลัยทรงรัตนพิมานชัยกิ่งแก้วพรั่งพร้อมพวกพลกายแหนแห่เรือกระบวนต้นแพ้วเพิดพิงพายทองพระเสด็จช้าโดยแด